ธรรมชาติไม่เน่าเปื่อยด้านหน้าวัดจะมีศาลเจ้าแม่ตะเคียนทองและต้นตะเคียนทองสดนะคะซึ่งเร็วๆนี้ก็กำลังจะออกดอกแล้วนะคะ